ทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้คนทั่วไปเขาใช้อยู่นะสามารถทำให้แอปพลิเคชันภาษามือเนี่ยมาปรากฏอยู่บนมือถือคนหูหนวกก็ใช้ได้คนทั่วไปก็สื่อสารกับคนหูหนวกด้วยตัวน้องทรายเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็น้องฟิงเกอร์ก็จะเป็นผู้ชายฝันดี ใช่ครับฝันดีนะ คือใครๆก็ตามที่โหลดสติกเกอร์ลายชุดนี้ไปแล้วจะบอกว่าทำไมสติกเกอร์สวยน่ารักแต่ว่านี่มันเรื่องใหม่แล้วได้เรียนรู้ภาษามือด้วย